เอาละครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหน้าต่างแห่งโอกาสครั้งสำคัญบนท้องฟ้ากำลังจะเปิดแล้วนะครับแต่ว่าการจะคว้าความสำเร็จระดับที่เรียกว่าพลิกชีวิตนี้ไว้ได้เนี่ยมันต้องใช้มากกว่าแค่โชคช่วยนะครับมีราศีหนึ่งครับที่บอกเลยว่ากำลังจะได้รับข่าวดีครั้งใหญ่อาจจะเป็นเรื่องการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโบนัสก้อนโตๆเลยก็ได้พลังงานจากจักรวาลกำลังจะส่งโอกาสนี้มาให้แบบเต็มที่เลยคำถามก็คือเราพร้อมที่จะรับมันหรือยังครับ มาครับการประกาศเจตจำนงของเราเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะใครที่อยากจะสำเร็จในหน้าที่การงานลองพิมพ์คำว่าสำเร็จสมปรารถนาลงในคอมเมนต์เลยครับเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกจักรวาลให้รับรู้เป้าหมายของเราโอเคทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นช่วงนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับแต่มันเป็นผลมาจากการเคลื่อนตัวครั้งสำคัญของดวงดาวที่กำลังจะสร้างสภาวะที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยล่ะครับจุดที่น่าสนใจจริงๆของเรื่องนี้คือลำดับเวลาของมันครับเริ่มจากวันที่ 20 มีนาคมก่อนเลยตอนที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารเนี่ยกลับมาเดินหน้าปกติไอ้ความคลุ้มเครือความสับสนต่างๆมันจะหายไปเลยครับจากนั้นนะเราจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า shadow period ซึ่งเป็นเหมือนช่วงเวลาทองคำ2 สัปดาห์เลยเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการวางแผนตัดสินใจก่อนที่จะลงมือทำจริงและพอหลังวันที่ 14 เมษายนปุ๊บเมื่อดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษโอ้โหพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่จะพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเลยครับในทางโหราศาสตร์พระเวทนะครับสภาวะที่มันทรงพลังแบบสุดๆแบบนี้เขาเรียกว่าราชาโยคะ หรือแปลตรงๆก็คือการรวมตัวของราชันแต่ต้องไปคิดว่ามันเป็นเรื่องซับซ้อนอะไรนะครับให้เข้าใจง่ายๆเลยว่ามันคือสภาวะที่การลงมือทำของเรากับเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันมาเจอกันพอดีมาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและมันก็จะก่อให้เกิดความสำเร็จและอำนาจในระดับสูงสุดซึ่งใช่ครับนี่แหละคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาละครับพอจังหวะของจักรวาลมาถึงแล้วเนี่ยการจะเข้าถึงพลังงานนี้ได้เราต้องมีกุญแจสำคัญ2 ดอกซึ่งต้องใช้คู่กันไปเลยนะขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้เด็ดขาดเราลองเปรียบเทียบกุญแจ2 ดอกนี้กับไพ่ทาโรตก็ได้นะครับดอกแรกเลยนะคือจังหวัดแห่งจักรวาลมันก็เหมือนกับไพ่ Ace of Wands ที่เป็นเหมือนประกายไฟเป็นโอกาสใหม่ๆที่สวรรค์ส่งมาให้ส่วนดอกที่2คือการลงมือทำอย่างมีหลักการอันนี้ก็เหมือนไพ่ King of Pentacles เลยครับคือการวางแผนอย่างมีวินัยการใช้ทักษะอย่างเชี่ยวชาญดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้จักใช้ทั้ง2 อย่างนี้ควบคู่กันไปครับเพื่อสร้างความสำเร็จที่มันจับต้องได้จริงโอเคพอเราเข้าใจองค์ประกอบทั้ง2 อย่างแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแล้วเราจะใช้พลังนี้ได้ยังไงล่ะเราจะเปลี่ยนโอกาสที่มองไม่เห็นเนี่ยให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้เนี่ยได้ยังไงและนี่แหละครับคือแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน3 ขั้นตอนซึ่งมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างวิธีคิดจิตวิทยาแล้วก็หลักการสร้างบารมีเพื่อให้เราสามารถควบคุมพลังงานในช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราครับแผนนี้ก็จะมี3 ส่วนหลักๆนะครับ1เลยคือการปรับวิธีคิดของเราให้พร้อมที่จะรับความสำเร็จนะ2คือการรู้จักและหลีกเลี่ยงกับดักทางความคิดที่อาจจะมาทำลายเราและ3คือการสร้างบารมีด้วยการให้ความรู้ซึ่งอันนี้แหละจะช่วยเร่งพลังงานความสำเร็จให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นไปอีกมาดูกันที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับคือการเอาชนะสิ่งที่เราเรียกว่าภัยคุกคามจากอำนาจที่ต่ำกว่าฟังดูอาจจะยากนะแต่มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาครับที่เวลาเรารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าหรือมีอำนาจน้อยกว่าในสถานการณ์ที่มันกดดันเนี่ยสมองของเรามันจะสั่งการให้เราทำผลงานได้ไม่เต็มที่พูดง่ายๆมันคือศัตรูที่อยู่ในใจเรานี่แหละครับที่เราต้องเอาชนะให้ได้เป็นอย่างแรกต่อมาคือกับดักทางความคิดที่เราต้องระวังให้ดีเลยอย่างเช่นอคติยึดติดหรือ anchoring effect ที่เราอาจจะไปยึดติดกับตัวเลขเงินเดือนแรกที่เขาเสนอมามากเกินไปจนไม่กล้าต่อรองหรือว่าจะเป็นอคติยืนยัน confirmation bias ที่เราเลือกฟังแต่ความเห็นที่ตรงกับใจเราทั้งหมดนี้มันคือหลุมพรางนะครับที่อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญไปได้ง่ายๆเลยและขั้นตอนสุดท้ายที่ผมบอกเลยว่าทรงพลังมากๆก็คือการสร้างวิทยาฐานครับนี่คือหลักการของการสร้างบารมีด้วยการแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ของเราให้คนอื่นอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องไปห่วงวิชาเลยการกระทำแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ช่วยคนอื่นนะแต่มันยังเป็นการสร้างพลังงานบวกและดึงดูดความสำเร็จให้กลับเข้ามาหาตัวเราเองด้วยเป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับครับทีนี้พอเราทำตามแผนปฏิบัติการนี้แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแค่นำมาทำนะครับแต่มันจะปรากฏออกมาเป็นความสำเร็จที่ชัดเจนที่เราสัมผัสได้ในชีวิตจริงเลย
แล้วรู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยสีเขียวเข้มมันสื่อถึงความมั่นคงอำนาจและความสำเร็จทางการเงินโดยตรงเลยนะซึ่งมันก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆของผลลัพธ์ที่เรากำลังจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ครับ ลองมาดูภาพความสำเร็จที่เราจะคาดหวังได้กันนะครับ โอกาสใหม่ๆในการทำงานเนี่ยจะเข้ามาแบบรวดเร็วมาก จะได้รับการยอมรับมากขึ้น ซึ่งก็จะนำไปสู่ความรับผิดชอบและตำแหน่งที่สูงขึ้น และพอการตัดสินใจของเรามันเฉียบคมขึ้นแล้ว ความมั่นคงทางการเงินก็จะดีขึ้นตามมา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราจะรู้สึกมั่นใจและกลับมาควบคุมทิศทางชีวิตของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเลยนะสำหรับใครที่กำลังจะเข้าสู่สถานการณ์สำคัญไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน หรือการไปนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ ลองพิมพ์คำว่ามั่นใจลงในคอมเมนต์ดูนะครับ เหมือนเป็นการตอกย้ำแล้วก็ดึงดูดพลังงานบวกนี้เข้ามาสู่ตัวเองแบบเต็มๆเลย ตอนนี้การจัดเรียงตัวของดวงดาว และแผนการลงมือทำเนี่ยได้ถูกมอบให้แล้วนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าโอกาสจะมาถึงไหมแต่มันคือเราจะเลือกที่จะคว้ามันไว้ หรือจะปล่อยให้มันผ่านไป ถ้าเห็นว่าเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์ลองแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานที่เราปรารถนาดีด้วยนะครับเพื่อเป็นการสร้างพลังแห่งความสำเร็จร่วมกันและอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อรับเทคนิคดีๆในการใช้พลังงานจากดวงดาวมาเสริมความก้าวหน้าในอาชีพของเราในทุกๆสัปดาห์ครับ